มันเลยทั้งซับลายแล้วคืนดิมันจะเสีย ฝนลินอีกแล้วสบายดีเบิ้ลสุขุสุคนพี่น้องจ้า ห่วย สีขีดตาย สบายดีป่ะลุง โอ้จักหลานไผเฮาสิลงไปยามโง่ใส่มื้อใดกับฝนตกมื้อนั้นโลดใส่เสื้อก่อนกับฝนตกลินจังซี่แหละยังมือยังบ่ค่อยเห็นหง ตัวใส่ยังได้กับฝนตกน้ำตอนนั้น ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนก็แห้งจันบ่โดนอันนี้ลิ้นเนาะพายุเขาเลยขึ้นบดตึ้งผ่านสิได้อีบ่พี่น้องเขายายรุ่นเสียวอะไรนี่ ปล่อยว่าได้พอ ฝนมันตกเนาะ ขึ้นคนกับมันเป็นตกสองเสาสิฮะ ไปมาช่องไอ้น้องนะไผชิมอนคอนไซน์นะกับพากันไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง นี่พาพยายามไปกบพยายามแล้ว ไปใส่แบบฝนตกค่ำเขาอีกเลย ไอ้ชิวอนคนไทยเอาระบบเบ็ดนะคือเบ็ด บอกเขามันโตคนโบแรงสากไฟไว้เอาไปเยี่ยงกบ สากไว้ กบเนี่ยมันอยู่น้ำป่ามันสิโตใหญ่พี่น้อง ชิเมื่อบ้านนี่นะ จัดแล้วไม่ใช่มือยัง เมื่อแล้วเอาอันนั้นสายพอเมื่อเด็ก ฝนตกในใดใช่มือบ้านนะ บัดนี้บ่เมื่อแล้วป่านนี้ โอ้ยคัดสลอยบ่มืออย่างเงี้ยพี่น้องเพิ่นสิมือนะคัดสลอยพามือจังมือถ้าตายมือเองไม่ค่อยได้มื กลั อบ มาให้เนาะขี้ข้านเมื่อขี้ข้านมาใหม่ เอาจากนอนกับมือนอน ทางมันคือบดี ไปเสียว่าหยัง ข้าจิเมื่อนอนกับเมียขี้ทอด บุ้ยพี่น้องมาสร้างว่าจ้อย ใจนี่อะไร มือแล้วแหละเนาะมือกับจักสิมือนอนจังใดเพราะว่ามันซ้ำกันแล้วคนพี่กับ3 คนปุดกับ3 คนท่านเมื่อกับมาดินมายังเลยกับบ้ากับใส่ถ้ามานอนเนี่ยถ้าเราบ่เมื่อเพราะว่าถ้าเมื่ออีเมียก็นอนผู้เดียวคือเก่านะแต่ก่อนพันยังหวานไปเตยอยู่กับปู่2 คนอย่างสิ เนี่ย อันนี้มันซ้ำกันแล้ว กับบทนี่เงาครับ มัน3 คนคือกันนะเดิกันเมื่อดิน พี่ก็บริจะคือว่าบทแมนผัวเมียกันพี่น้องตัวเอือกับน้อง เฮ้ยเถอะ ถ้าแม่ร้อยเถาบัว เผื่อยังว่าไม่ ยังครับ ร้อยเถาบัว มาสั่งว่าห้องดูเพลงประจำซ่องเขานะ อย่าง มือเงินมุนบันดาลเดี๋ยวครับจือเยอะ เท่าอายุเจ้าสี่อย่างวะ สี่ 40 ปลายไฟยังแรงเห็นดิ น้ำกำเบาซาเจ้าปาก โมเมนต์ตัวงามซ้ำยังเหมือนในห้องอย่างนี้ ลืมเลย โอ้ยไปยัง ซ้ำเทาอะไรเทา ห้องเพลงกับบทจูบร้านอำมาลาเอ้ย ลืมบริพันธ์เงินน่ะ ไปย่างป้าฝนกับตกลินเงียบๆจ้ะ ยิงสียิงตาลงมาอยู่ถอดจอย เจ้าใจ ข้างหน้าจริง ถึงแล้วพี่น้อง นี่ไอ้โง่ของเราสลอยสิลงพยายามเห็นกระปูอะไรได้ เอาไปเห็น เกือบบุดกับหัวถ้ากระสือกับหัวเลย ไปลุ้นกันพี่น้องเลยสิได้ลายสำใดเนาะ น้องคุณนะ มาเบิ่งหลัง แรก จางทุกอีก โอ้ย อืม เมื่อกี้เขานึกว่าปลา มีแต่โบราณ ฝนตกเลย เมื่อกี้เขานึกว่าปลาเท่าเจ็บปลา พี่น้องเลย ไปปล่อยก่อนนั่นแล้ว อ้ามันหนีบแล้วกระ
ดังนี่ได้อีกทางได้บ่หลายมันอันนั้นเด้เดี๋ยว ตอนนี้ให้ลอยลงแล้วจะเลิกกันลงก่อน ขับไปเบิ่งต้นนายอีกเนาะไอ้สลอยแกะกันคือพอมาใส่ย้ำใดนะผัดว่าพ้นตกพี่น้องเอ้ย ถ้าไปใส่น้องลุมมาได้เนาะ ลุมใส่ น้องเขาเจ้าแต่ว่าเขายันเขาหยามเขายันเขาเอาของเขาดิ อืม มันบ่แม่นน้องเขาเดี๋ยวเขาไม่ได้ห่วงนะพี่น้องพาจะหากินได้อยู่ ครับบอได้ห่วงแสดงว่ามีคนหลักเขาแล้วฮะก็ มันอยากได้ดอกบัวอยากได้ เดี๋ยววางแผนถีบเอื่อยตัวลงก็ได้อยู่ได้บหลายพี่น้องดังนี่นะเอาไปเบิ่งดังพุ่นกับดังในเนาะพอใส่3 ดังไว้ นั่นไหนยังอยู่ปลาซิวกูทั้งได้อีปูย่ามง่าย บอกไว้ก่อนดิ ยังก็ เงินได้ไล่ใช่ไหม บ่พ้นตกเลยมันเกี่ยวดอกมันพ้นตกลำบได้เขากันยังวะ บอกข้างนอกถ่ายกินยังก็ กินกุ้ง จะเปล่าประกาศไว้แล้วบอกเจแหล่ถ่ายก่อยกู มันฝนตกพี่น้องเอ้ยที่บ่ได้นั่นบ่แม่นย้อนหยังดอก ต้นบกน้ำเขาบัว กุ้งมันก็มีอยู่อย่างคันเวลาฝนตกนะปลาก็สิบ่ได้มันบ่อึดบ่อนกินแนวกินแล้วมันบ่ค่อยมา เข้ากันลอย ไปพยายามทางในเลยเนาะรังที่3อยู่หน้องเนาะมาเบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกันเลย ครั้งที่2เลย ขึ้นมาจึกจักโอ้ โอ้มาอยู่ตัวนี้นะกูงามได้ บ่ เออองาม บ้านเขาอยู่เขากินเด้อโอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ น้ำเต็มบุดยับ เป็นบอย ปลากุ้งนะ กุ้งใส่อยู่ในน่ะ นี่ มันสิเออ เด้มันใส่เนาะ ปี วันยังจะคล้ายแล้วจังเบิ่งก็ได้ใส่แห้งมันบ่จะเห็นมันมีขี้เหงื่อเนาะ สลังแกงของบ้านนี้ให้อ้อยย่างอ้อมไปเอามาแล้วก็มาพี่ บ้า เอาจังใส่เลยก็สิเอามา โน่นได้ว่ะดังนี่เนาะโอ้ ห้า ก็ จับเพื่อนนะ เจ้าเอื้อยตัวนี้ครับ ข้าชิดเปิดมันจะเอาเนี่ยคือเก่า เอาบนเนี้ยมันเปิด จับก็จะเอาลง เอาว่ามือเขาหน่อยตัวเขาเฮงบอกงาน บ่ไข่ก็บ่ได้แล้วเฮ้ยแม่ก็ได้ไข่มันคือเก่าแหละ เอาเถอะก่อนพวกเอาง่ายเนาะ ได้สั่นลงมาข้างดีโอเครังที่2ถือว่าผ่านพี่น้องได้ลาย ได้อยู่แต่มันบลายขึ้นไปก่อน ฝนมันตกเลย ฝนตกแต่ทีเดียวก็ฝนตก ว่าสิใส่บัตรกระขากว่าฝนสิบ่ตกฝนตกใส่ห้ำหัวอีกพี่น้องไปพยายามอันสุดท้ายแล้ว อีปู ฟ้าก็คือ ปล่อยลงไปล้างชุดท้ายพี่น้องเอ้ย อ้าวเบิ่งก็คือถิงได้ ถ้ารอรุ่นอยู่เทิงเฮาทำไอ้ลอยลงไปแล้วอืม เดี๋ยวลงน้ำด้วยหอมหยัดหูเนา เอาขึ้นมาพี่เด้อ เอาปดเป็นอยู่บ่นะ
ระดับนี้เด้ย ตัวนั้นน่ะมันได้ มันคือสีเหลืองๆชนะมือโอ้กระปู เอาใส่อยู่ใส่จะได้กระพนลงมาตก อ้าวมันก็กินว่าหนึ่งยาโป่งว่า เป็นประโยชน์อย่างโต่งนำจะไปหอม เอ้ยใส่ในกระพนตกอู้ เอามา มันกัดผูกเอาตัวใหญ่แห้งเลยเนาะเขาก็ไปลงไปใส่น้องมีหลุมเราไว้เนาะ อีกระปูเอาไปจีกล้ามพอได้เกาะอีกแล้ววะลายเติบอยู่นี่กุ้งกระตกใหญ่ งามงาม พอได้เกาะอีกกินอยู่ตอนเช้าเด้ครั้งที่3ครั้งที่2ได้หลายกว่าหมู่ อยู่ในเจ้าเขาอยากใส่อยู่เสื้อก่อนใส่ บ่ใส่อยู่ในแล้วมันบ่ค่อยได้รอบก่อนรอบนี้เพราะว่าใส่อยู่นอกมันบ่ค่อยได้ฝนตกนอนแนวนอนบ่ได้พี่น้องฝนตกไปหายามตรงต่อบัดนี้ ไม่ใช่ตัวอย่างโต่ง อ๋อจ่องลงตรงอ๋อยังไงเฮ้ยดึงคนละข้างไปครับไป บุกต้นไม้เกิด มารอลุ้นกันอีกรอบพี่น้องเห็นมันจอยต้นไม้เกิดเฮ้ย ต้นไม้เกิดเอ้า ดึงมาด้วย เอาดึง ดึง อืม มันนัด ดึงได้บ่ดึงไม่ได้แล้วสิดึงพี่ห้ามมาทางหน้าเอื่อยปะเอื่อยตัวดึงให้ละ แต่ขี้ดิน มันมีไผ่ ขี้ดินลายฝนบ่ค่อยตก มันเป็นขี้ไข่เนาะ อืม ลงบ่ กุ้งน้อยอย่ามามีกุ้งจากกุ้งปลาซิว ก็พอ ปลาคอหน่อยไม่มี ดึงออกมานะดึงไว้คือเก่าไว้ ดึงไว้คือเก่าดึงไว้คือเก่า ดึงยัง กวนมันตกแล้ว ดึงตรงไว้คือเก่าพี่นี่นะเนี่ยนาเลยเฮ้ยโอ้ยนี่ ออกดอกออกผลเฉย ควันกระตุกนั่นตัวนี้ก็ออกดึงออกมา ปลาเมื่อนี้มานอยู่พี่น้องจะว่าบ่ทอมือนั่นมันนะเป็นเทือกทวีปด้วยเนาะใส่เนาะ แม่น ฝนจะตกมือก็จะตก มือนี่ยังฝนตกหนักอันนี้บ่ได้ นี่ ไอ้หอยบุค่อยไข่หรอกเออฉัน นี่ เก็บเองเลย กุ้งของเรารอบนี้ มีปูก็มี พอได้เกาะอยู่ มันตัวใหญ่เลยตัวอ่อนได้อยู่ดอกไม่กูแก่ไปลายเตะอยู่นะ พอได้เกาะพี่น้องเลย กระปุกก็ได้เอามาจี่งามมันหวานเลยจี่แงะงามมันหวานเนาะ มันกินเส้นมันกิน ก็ได้ก้อยหนึ่งก็แล้วเศร้าอาหารเจ้ากับมิโนก้อยกุ้งอะไรเนาะพี่น้องจ้าเดมอนี่สลอยชิคอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้พ่อกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วเนาะสบายดี สบายดี คนพาไปเอื้อย ไปกลับบ้าน ไ